รวดเร็วเที่ยงตรงเรื่องราวเรื่องใหม่เหตุการณ์ไหนใส่ใจกับไวนิวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พบกับผมนะอีมอับดุลสลามในข่าวต้นชั่วโมงครับปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษประกาศเตือนประชาชนให้ระวังการแพร่ระบาดของโรคเท้าปากเปื่อยในสัตว์มีกีบหลังฝนตกหนักในภาคอีสานในวันนี้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษนายนัทเวโรธบูชาพัฒน์ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าขณะนี้ในหลายพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเกิดฝนตกชุกส่งผลให้โคกระบือของเกษตรกรอาจเป็นโรคปากเท้าเปื่อยได้ซึ่งอาการของโคกระบือที่ได้รับเชื้อดังกล่าวนี้จะมีแผลเปื่อยบริเวณเท้าและปากซึ่งเป็นโรคมาจากเชื้อไวรัสการติดเชื้อไวรัสนี้จะส่งผลให้โคกระบือที่ติดเชื้อน้ำหนักตัวจะลดลงหากติดโรคถึงขั้นรุนแรงจะส่งผลให้โคกระบือเสียชีวิตซึ่งจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวต่อไปว่าแม้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจะไม่เกิดการแพร่ระบาดของโรคปากเท้าเปื่อยมาเป็นระยะเวลา3 ปีแล้วแต่ทั้งนี้ปศุสัตว์จังหวัดศรีสะเกษได้สั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอทุกแห่งเร่งฉีดวัคซีนให้กับโคกระบือและให้ความรู้เกษตรกรไม่ให้นำโคกระบือไปอยู่ในพื้นที่อับชื้นและมีน้ำขังเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคปากเท้าเปื่อยแพร่ระบาดในจังหวัดศรีสะเกษขณะที่สำนักพยากรณ์อากาศการเกษตรออกเตือนเกษตรกรในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 สิงหาคมนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายในหลายพื้นที่ประมาณ 40-60%จึงขอเตือนให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ระมัดระวังสัตว์เท้ากีบไม่ให้อยู่ในพื้นที่แฉะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เป็นโรคปากและเท้าเปื่อยได้นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังประกาศจัดการพื้นที่เลี้ยงสัตว์หรือโซนิ่งในสัตว์คือโคนมสุกรไก่เนื้อและไก่ไข่เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2556 ที่ผ่านมาเพื่อควบคุมคุณภาพของสัตว์รวมถึงป้องกันโรคระบาดให้เข้มงวดมากขึ้นพบกับข่าวไวในต้นชั่วโมงหน้าอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เหตุการณ์ไหนใส่ใจกับไวนิว